ค่ะวันนี้จะมาสอนทำน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะสตรอเบอรี่ติ่งฟงค่ะน้ำเชื่อมค่ะมะนาวสดค่ะสตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะแล้วก็เกลือป่นค่ะมาเริ่มทำกันเลยนะคะก่อนอื่นใส่น้ำเชื่อมก่อนนะคะ 1.5 ออนซ์ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะครึ่งออนซ์นะคะเกลือป่นเล็กน้อยค่ะน้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงค่ะ1 ออนซ์สตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะเราจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งประมาณ7 ลูกนะคะพร้อมกับน้ำคนส่วนผสมเข้าด้วยกันค่ะน้ำแข็ง96 ออนซ์พูนๆแบบนี้นะคะใส่ไปในโถเลยค่ะตามด้วยส่วนผสมที่เตรียมไว้นะคะเริ่มปั่นเลยค่ะเนื้อเนียนไหมคะเสร็จแล้วค่ะสตรอเบอรี่ปั่นถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ